ยาวไปลูกยาวไปหนูกินแล้วไม่ใช่หรอให้น้องกินกินเลยลูกกินเลยกินเลยไม่มีใครแย่ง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 กินเลยลูกกินเลยครับครับไม่มีใครแย่งลูกโอ้หิวไหมเนี่ยหิวไหมลูกโอ้ยตายคือไปเจอแมวตัวนี้ตรงเกาะกลางถนนนะคะกลับมาจากเยี่ยมน้องลายได้ยินเสียงแมวแว่วๆเหมือนแมวเด็กแต่ว่าหาตัวไม่เจอก็เลยเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นสักพักตาก็เลยเหลือไปเห็นมีแมวเด็กตัวหนึ่งอยู่เกาะกลางถนนรถก็ได้วิ่งเร็วมากถ้าออกมานี่แบนติดถนนแน่ๆโชคดีที่เขาแบบไม่ออกมาเราก็เลยแบบรอสักพักก็เลยรีบเข้าไปจะไปช่วยอีกใจนึงก็กลัวว่ามันจะวิ่งออกไปอีกฝั่งหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นถนนสองฝั่งนั้นก็วิ่งรถวิ่งเร็วเหมือนกันก็นั่งจ้าก็นั่งคุยกันสักพักจนเขาเลิกร้องแบบไม่กลัวเราเท่าไหร่เราก็เลยอ้อมไปข้างหลังไปจับมาดีที่ไม่ดิ้นมากถ้าดิ้นหลุดไปเนี่ยไม่อยากคิดสภาพศพเลยกลัวโดนรถชนก็กลัวแมววิ่งออกมาก็กลัวสุดท้ายก็จับมาได้เป็นแมวตัวแรกที่ยอมกินข้าวเพราะว่าปกตินี่จับมานี่ไม่ยอมกินข้าวเลยสงสัยจะหิวมากระหว่างที่จับมามีเด็กคนนึงค่ะเขาวิ่งมาจากไหนไม่รู้เขามาถามบอกว่าพี่จะเอาไปเลี้ยงเหรอเราก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เอาไปหาบ้านให้เขาบอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงแมวตัวนี้มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่มีใครจับเราก็งงเมื่อวานเราก็มาเหมือนกันทำไมไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเลยไปไหนลูกถ้าเจอตั้งแต่เมื่อวานนี่คือจับมาแล้วค่ะไม่กินแล้วเลยหนูมากินก่อนไหมเร็วๆมันยังไม่หมดเนี่ยโชคดีที่ไม่โดนรถเหยียบนะ